รถคันเดียวกันยี่ห้อเดียวกันถ้ามาจากจีนเข้าไทยเสียภาษี 0% แต่ถ้ามาจากญี่ปุ่นต้องจ่าย 20%และถ้าไม่ได้มาจากประเทศที่ทำข้อตกลงการค้ากับเราไว้ตัวเลขพุ่งไปถึง 80%ความต่างตรงนี้แหละครับที่ทำให้นายโคจิ อิวานามิประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยต้องออกมาพูดต่อหน้าสื่อไทยว่าบริษัทกำลังคุยกับภาครัฐเรื่องขอลดภาษีนำเข้าพร้อมกับอีกเรื่องที่หนักกว่านั้นคือค่ายรถญี่ปุ่น 6 แบรนด์กำลังจับมือกันเข้าไปเจรจาขอยืดเวลาเงื่อนไขชิ้นส่วนไฮบริดที่รัฐบาลตั้งไว้เพราะถ้าไม่ได้ผ่อนผันรถไฮบริดที่ขายอยู่ทุกวันนี้อาจต้องเสียภาษีแพงขึ้นแล้วคนที่จ่ายส่วนต่างก็คือคนซื้อรถอย่างเราๆนี่แหละที่น่าสนใจคือทำไมค่ายที่เคยครองถนนเมืองไทยมา 30-40 ปีถึงต้องมารวมตัวกันขอต่อเวลาแบบนี้เริ่มจากตัว Honda นำรถไฟฟ้าคันจิ๋วรุ่นใหม่ชื่อ Honda Super One เข้ามาขายในไทยแค่ประมาณ 30 คัน 30 คันนะครับไม่ใช่ 3,000 ตัวคุณอิวานามิเนี่ยบอกตรงๆว่านี่คือการหยั่งเชิงตลาดเพราะรถกลุ่มนี้ Honda ไม่เคยทำตลาดในบ้านเรามาก่อนเอาเข้ามาน้อยๆดูก่อนว่าคนไทยเอาไหมแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอาจริงหรือเปล่าสื่อยานยนต์อย่าง Auto Life Thailand กับพอตันรายงานตรงกันว่าราคาตั้งไว้ที่ 990,000 บาทเป็นรถนำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นกำลังราว 95 แรงม้าวิ่งได้ราว 200 กิโลเมตรต่อการชาร์จทีนี้ลองเทียบดูนะฮะราคาป้ายที่ญี่ปุ่นอยู่ราว 3,300,000 เยนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 700,000 ต้นๆพอข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงโชว์รูมบ้านเราราคากลายเป็นเกือบล้านส่วนต่าง 200,000 กว่านั่นแหละคือภาษีกับค่าดำเนินการที่งอกขึ้นมาแล้วตัวคุณอิวานามิก็เล่าต่อว่ารถที่คนญี่ปุ่นชอบใช้กันในบ้านเขาไม่ว่าจะเป็น Jazz Fit หรือรถตู้ครอบครัวอย่าง Step Wagon ที่คนไทยหลายคนอยากได้ Honda เอาเข้ามาขายไม่ไหวเพราะภาษีนำเข้ารถทั่วไปที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าอยู่ที่ราว 80% เอาเข้ามาปุ๊บราคาบวกเกือบเท่าตัวขายไม่ออกจบคือต้องเข้าใจโครงสร้างตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมทำไมรถไฟฟ้าจีนถึงถล่มบ้านเราได้ขนาดนี้ก็เพราะไทยกับจีนอยู่ในข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนรถไฟฟ้าจากจีนเข้าไทยภาษีนำเข้า 0% นะครับ 0 ส่วนรถจากญี่ปุ่นเข้ามาภายใต้ข้อตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่นที่ลงนามกันตั้งแต่ปี 2550 รถไฟฟ้าจากญี่ปุ่นเสีย 20% เกาหลีใต้เสีย 40% ส่วนรถจากยุโรปหรือประเทศที่ไม่มีข้อตกลงกับเราเจอเต็ม 80% เห็นภาพไหมฮะเส้นสตาร์ทมันคนละเส้นกันตั้งแต่แรก Honda ถึงต้องเลือกช่องญี่ปุ่นที่ 20% นำ Super One เข้ามาเพื่อให้ราคายังพอสู้กับรถจีนได้บ้างแต่คุณผู้ชมครับตัวรถ 30 คันนี่เป็นแค่ฉากหน้าสนามรบจริงอยู่ที่ไฮบริดตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2569 กรมสรรพสามิตเปลี่ยนวิธีคิดภาษีรถยนต์ใหม่หมดจากเดิมที่คิดตามขนาดเครื่องยนต์เปลี่ยนมาคิดตามปริมาณคาร์บอนที่รถปล่อยออกมารถไฮบริดที่ปล่อยคาร์บอนต่ำได้ภาษีถูกมากแค่ 6% ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็ 9% ฟังดูดีใช่ไหมฮะแต่มันมีเงื่อนไขแปะไว้ค่ายไหนอยากได้เรทถูกนี้ยาวๆถึงปี 2575 ต้องลงทุนผลิตชิ้นส่วนสำคัญในไทยเริ่มจากแบตเตอรี่ที่ต้องผลิตในประเทศตั้งแต่ปีนี้แล้วปี 2571 จะขยับไปถึงชิ้นส่วนหัวใจอย่างมอเตอร์ขับเคลื่อนชุดเกียร์ทดรอบและตัวแปลงไฟใครทำไม่ทันเรท 6% จะไต่ขึ้นเป็น 8 แล้วขยับเป็น 10 ในปี 2573 ทีนี้ค่ายญี่ปุ่นไม่ได้ค้านนะฮะตัวคุณอิวานามิพูดชัดว่า Honda เห็นด้วยกับการเพิ่มชิ้นส่วนในประเทศแต่ปัญหาคือรถ1รุ่นเขาวางแผนกันล่วงหน้า 5-7 ปีออกแบบเสร็จเซ็นสัญญากับซัพพลายเออร์เสร็จตั้งเครื่องจักรเสร็จแล้วอยู่ๆกติกาเปลี่ยนกลางคันจะให้รื้อสายการผลิตทันปี 2571 มันไม่ทันจริงๆเหมือนคุณสั่งสร้างบ้านไปแล้วตอกเสาเข็มไปแล้วเทปูนไปครึ่งหลังแล้วเทศบาลมาบอกว่าขอเปลี่ยนแบบหลังคานะทำได้ไหมทำได้แต่ขอเวลาหน่อยนั่นแหละคือสิ่งที่6ค่ายกำลังขอเอาละต่อครับที่บอกว่า6ค่ายเนี่ยไม่ใช่การรวมตัวลอยๆนะฮะก่อนหน้านี้ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2568 BOI นำโดยเลขาธิการนายนฤตมน เทิดเสถิรศักดิ์เดินทางไปญี่ปุ่นในงานสัมมนาการลงทุนไทยญี่ปุ่นแล้วนั่งคุยกับผู้ผลิตรถญี่ปุ่น6รายคือ Toyota, Honda, Nissan, Mazda, Mitsubishi และ Isuzu ทั้ง6ยืนยันว่าพร้อมลงทุนโครงการใหม่ในไทยรวมกันกว่า 50,000 ล้านบาทแต่ยื่นข้อเสนอกลับมา3เรื่องขอมาตรการกระตุ้นตลาดในประเทศขอมาตรการปกป้องผู้ผลิตที่ผลิตในไทยจากรถนำเข้าและขอมาตรการหนุนการส่งออกคุณผู้ชมจับสัญญาณตรงนี้ให้ดีนะฮะเขาไม่ได้มาขอเงินอุดหนุนเขามาขอความเป็นธรรมทางภาษีกับเวลา2อย่างนี้เท่านั้นและในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาตัวคุณอิวานามิยังเปิดไพ่อีกใบคือเสนอให้รัฐเอาเกณฑ์ชิ้นส่วนในประเทศไปบังคับใช้กับรถไฟฟ้าจีนด้วยไม่ใช่บังคับแต่ค่ายที่ตั้งโรงงานอยู่ในไทยมา 40 ปีพูดง่ายๆก็คือถ้าจะเข้มก็เข้มให้เท่ากันทุกคนอย่าเข้มเฉพาะคนที่ยืนอยู่ในบ้านมานาน
ทีนี้มาถึงเรื่องเงินก้อนโตที่ผมว่าเป็นหัวใจของข่าวนี้จริงๆ Honda ประกาศแผนว่าโรงงานที่ปราจีนบุรีตอนนี้ผลิตรถอยู่ 6 รุ่นกำลังผลิตราว 110,000 คันต่อปี ภายในปี 2572 จะเพิ่มเป็น 8 รุ่น และดันกำลังผลิตขึ้นเป็น 150,000 คันต่อปี ใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า 12,000 ล้านบาท เฉลี่ยรุ่นละ 6,000 ล้านบาท และที่สำคัญกว่าจำนวนรุ่นคือ Honda จะตั้งสายผลิตชุดต้นกำลังไฮบริดในไทยหมายถึงทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ของรถไฮบริดรุ่นใหม่ตรงนี้แหละที่ผมอยากให้ฟังดีๆเพราะมันไม่เหมือนกันเลยกับการประกอบรถโรงงานประกอบรถทั่วไปเนี่ยชิ้นส่วนหลักถูกส่งมาจากเมืองแม่หน้าที่ของเราคือขันน็อตเชื่อมพ่นสีและส่งออกงานมันมีมูลค่าแต่ความรู้ไม่ค่อยตกกับเราวันไหนเขาย้ายเขาก็ยกลังกลับบ้านได้เลยแต่ชุดต้นกำลังไฮบริดนั่นคือหัวใจของรถเป็นเทคโนโลยีที่ Honda ใช้เวลาพัฒนามาเป็น10 ปีทั้งการควบคุมรอบมอเตอร์การจับจังหวะสลับระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้าความแม่นยำระดับที่ต้องฝึกช่างไทยกันเป็นปีๆพอของแบบนี้มาตั้งในไทยปุ๊บวิศวกรไทยช่างเทคนิคไทยซัพพลายเออร์ไทยที่ต้องส่งชิ้นส่วนป้อนสายนี้จะได้ไต่ขึ้นชั้นตามไปด้วยเงินสร้างโรงงานได้ครับแต่ซื้อความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวคนไม่ได้ต้องให้เขาเอามาตั้งและสอนกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Honda กำลังบอกรัฐบาลจริงๆก็คือผมยอมลงทุนตามที่ท่านต้องการแต่ขอเวลาให้ผมทำให้ทันไม่ใช่การปฏิเสธแต่เป็นการต่อรองจังหวะแล้วทำไมเรื่องรอบเปลี่ยนรุ่นมันถึงสำคัญขนาดต้องยกมาเป็นเงื่อนไขก็เพราะโรงงานปราจีนบุรีไม่ได้ผลิตขายแค่คนไทยตัวเลขจาก Honda บอกว่าส่งออกรถสำเร็จรูปจากไทยราว 35,000 คันต่อปีไป 70 ประเทศทั่วโลกแถมยังส่งชิ้นส่วนไปประกอบต่ออีก 13 ประเทศรุ่นเรือธงคือ HRV กับ CRV 2 รุ่นนี้ส่งออกพอๆกันคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะถ้าต้นทุนภาษีในไทยขยับขึ้นมาแค่ 2-3% คูณด้วยรถหลายหมื่นคันคูณด้วย 70 ประเทศตัวเลขมันบานทันทีแล้วในโลกนี้ไม่ได้มีแค่ไทยที่ประกอบรถญี่ปุ่นได้ที่ผมมองว่าน่าจับตาที่สุดคือฝั่งอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาในงานมหกรรมยานยนต์ที่เมืองตังกรังรัฐจาวีรัฐมนตรีคลังอินโดนีเซียนายเปอร์บายายูดีซาเดวาพูดต่อหน้าสื่อแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่าเราจะสนับสนุนโตโยต้าแต่โตโยต้าต้องย้ายฐานการผลิตหลักจากไทยมาที่อินโดนีเซียต้องการสิทธิประโยชน์อะไรเราให้หมดพูดต่อหน้าสื่อในงานมอเตอร์โชว์ตัวเองเลยนะฮะไม่ต้องแอบคุยกันหลังบ้านทั้งฝั่งของตัวโตโยต้ายังไม่ได้ตอบรับและยังไม่มีสัญญาณว่าจะย้ายจริงแต่การที่รัฐมนตรีคลังของประเทศเพื่อนบ้านกล้าเอ่ยชื่อประเทศไทยตรงๆแบบนี้มันบอกอะไรบางอย่างอยู่เพราะตัวเลขบ้านเราก็ไม่ได้สวยนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยโฆษกนายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์แถลงเมื่อปลายเดือนมกราคมปีนี้ว่ายอดผลิตรถทั้งปี 2568 อยู่ที่ราว 1,450,000 คันลดลงเล็กน้อยกับปีก่อนหน้าทั้งที่ยุคทองเราเคยแตะ 2 ล้านคันส่วนค่ายญี่ปุ่นก็ทยอยถอยซูซูกิปิดโรงงานในไทยเมื่อสิ้นปี 2568 กระทบพนักงานเรา800 ชีวิตซูบารุปิดไปก่อนหน้านั้น 1 ปีส่วน Honda เองก็หยุดผลิตรถที่โรงงานอยุธยาย้ายมารวมที่ปราจีนบุรีเปลี่ยนอยุธยาไปทำชิ้นส่วนแทนรวมความแล้วก็คือขาหนึ่งเจอรถจีนที่ภาษีนำเข้าเป็นศูนย์อีกขาเจอกติกาภาษีในประเทศที่กำลังจะเข้มขึ้นแล้วมีเพื่อนบ้านยืนโบกมือเรียกอยู่อีกฝั่งทีนี้มาถึงคำถามที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมที่สุดถ้ารัฐไม่ยอมยืดเวลาให้จะเกิดอะไรขึ้นกับกระเป๋าตังค์เราอันนี้คิดตามง่ายๆเลยนะฮะภาษีสรรพสามิตไม่ใช่ของที่บริษัทกินเองมันถูกบวกลงไปในราคาป้ายที่โชว์รูมสมมุติรถไฮบริดคันหนึ่งราคา1,000,000ถ้าเรทภาษีขยับจาก6เป็น 10% ราคาก็มีสิทธิ์ขยับขึ้นหลายหมื่นบาทต่อคันแล้วบ้านเราตอนนี้ไฮบริดกำลังมาแรงมากตัวเลขปีที่แล้วผลิตรถนั่งไฮบริดกว่า 200,000 คันโตขึ้น10 กว่าเปอร์เซ็นต์คนไทยเลือกไฮบริดเพราะมันตอบโจทย์คนที่ยังไม่กล้ากระโดดไปรถไฟฟ้าเต็มตัวไม่ต้องหาที่ชาร์จวิ่งทางไกลได้ประหยัดน้ำมันถ้ามันแพงขึ้นมาคนกลุ่มนี้ก็อาจหันไปหารถไฟฟ้าจีนที่ภาษีถูกกว่าแทนซึ่งพอถึงจุดนั้นคนที่เจ็บไม่ใช่แค่ค่ายรถญี่ปุ่นเพราะโรงงานประกอบ1โรงมันมีซัพพลายเออร์ต่อท้ายเป็นพรวนข้อมูลจากฝั่งอุตสาหกรรมระบุว่ายานยนต์และชิ้นส่วนบ้านเรามีมูลค่าราว2 ล้านล้านบาทคิดเป็นราว1 ใน 10ของรายได้ทั้งประเทศมีผู้ประกอบการกว่า 2,400 บริษัทจ้างงานเกือบ 700,000 คนในจำนวนนี้เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรายกลางรายเล็กราว 1,700 รายส่วนใหญ่เป็นคนไทยล้วนๆโรงกลึงเล็กๆโรงปั๊มโลหะโรงฉีกพลาสติกที่ส่งของป้อนโรงงานใหญ่อีกทีและมีการประเมินกันว่าถ้ายอดผลิตยังต่ำแบบนี้ต่อเนื่องแรงงานที่เสี่ยงหลุดออกจากระบบอาจถึงหลักแสนคนแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าปัญหาลึกกว่านั้นคืออะไรรถเครื่องยนต์สันดาป1คันใช้ชิ้นส่วน 30,000 กว่าชิ้นแต่รถไฟฟ้าล้วนใช้แค่หลักพันถึง 3,000 ชิ้นหายไปเกือบ 90% ชิ้นส่วนที่หายคือพวกเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังท่อไอเสียหัวฉีดซึ่งเป็นของที่โรงงานไทยถนัดที่สุดไฮบริดจึงเป็นเหมือนสะพานให้ซัพพลายเออร์ไทยได้เดินข้ามไปสู่ยุคใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะไฮบริดยังใช้เครื่องยนต์อยู่แต่เพิ่มมอเตอร์กับแบตเข้ามา
ถ้าสะพานนี้ถูกภาษีทุบจนคนไม่ซื้อ หรือถ้าค่ายรถตัดสินใจย้ายฐานเสียก่อน คนที่ตกน้ำคือโรงงานเล็กๆที่ปรับตัวช้าที่สุดในข้อมูลที่ส่งเข้ามาเนี่ยตัว Honda เองยังบอกด้วยว่ากำลังพิจารณาปรับรูปแบบการทำงานและจำนวนกะการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการประโยคนี้ฟังผ่านๆเหมือนเรื่องบริหารธรรมดาแต่คนที่ทำงานโรงงานจะรู้ทันทีว่าการลดกะแปลว่าอะไรมันแปลว่า OT หายรายได้ต่อเดือนหดและถ้าลดหนักก็หมายถึงคนบางส่วนต้องหางานใหม่ถามว่าแล้วรัฐจะยอมไหมดูทรงแล้วผมว่ามีทางออกเพราะฝั่งกระทรวงการคลังเองก็ไม่ได้ปิดประตูมีรายงานตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนว่าคลังกำลังเตรียมมาตรการภาษีเพิ่มเติมสำหรับรถที่ผลิตในไทยและตั้งเป้าจะสรุปรายละเอียดการปรับโครงสร้างภาษีให้ได้ภายในเดือนกันยายนปีนี้ซึ่งเหลืออีกเดือนเดียวเท่านั้นผมเดาว่าที่ค่ายญี่ปุ่นเร่งออกมาพูดกันช่วงนี้ก็เพราะรู้ว่าประตูกำลังจะปิดใครไม่ส่งเสียงตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแต่ต้องบอกกันตรงๆว่าถึงตอนนี้ยังไม่มีการประกาศเลื่อนหรือผ่อนผันเงื่อนไขชิ้นส่วนไฮบริดออกมาเป็นทางการสิ่งที่ Honda พูดยังอยู่ในขั้นกำลังหารือเท่านั้นยังไม่ใช่ของที่ผ่านแล้วเอาล่ะผมสรุปให้เห็นภาพรวมนะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ค่ายรถบ่นเรื่องภาษีแต่มันคือการที่ประเทศไทยกำลังตัดสินใจว่าจะรักษาตำแหน่งดีทรอยต์แห่งเอเชียที่สร้างมา40ปีไว้ยังไงในวันที่รถจีนเดินเข้าประตูหน้าโดยไม่ต้องเสียภาษีในขณะที่ค่ายที่สร้างโรงงานจ้างคนไทยและฝึกช่างไทยมาทั้งชีวิตกำลังยกมือขอเวลาอีก 2-3 ปีเพื่อย้ายหัวใจเครื่องยนต์มาไว้ที่ปราจีนบุรีคำตอบของรัฐบาลในเดือนกันยายนนี้จะเป็นตัวชี้ว่าอีก5 ปีข้างหน้ารถที่คุณผู้ชมขับจะยังผลิตโดยคนไทยอยู่หรือเปล่าผมจะตามดูให้ว่าเส้นตายเดือนกันยายนจะออกมาหน้าไหน